มีพระเจ้าแผ่นดินพระองค์หนึ่งเมื่อพระมเหสีประสูติพระธิดาและถึงเวลาจะตั้งพระนามก็ได้เชิญนางฟ้ามา12 คนแท้จริงนางฟ้ามี13แต่คนที่13นั้นแก่มากแล้วใครๆก็เลยนึกว่าตายไปแล้วเลยไม่ได้เชิญมาด้วยแล้วนางฟ้าทุกคนครูดาวคะ คะทำไมมีเจ้าหญิงแล้วก็มีเจ้าชายด้วยคะ ก็ถ้าไม่มีเจ้าชายก็ไม่มีใครช่วยเจ้าหญิงปราบมังกรไงคะ แล้วคุณครูดาวมีเจ้าชายไหมครับ ครูว่าเรามาฟังนิทานกันต่อดีกว่านะคะเมื่อเสร็จแล้วเขาก็ไปถวายพรให้เจ้าหญิงเจ้าหญิงก็จะดีมากเท่ากับความสูงเดี๋ยวนะครับขออนุญาตนะครับแป๊บหนึ่งคุณครูดาวครับพี่เจ็ดไปไหนครับ มาแล้วครับ พี่เจตไปเอากีตาร์มาครับครูดาวเดี๋ยวผมจะเล่นกีตาร์และครูดาวก็เล่านิทานไปนะครับค่ะครูดาวคะหนูเจอเจ้าชายของครูดาวแล้วค่ะพี่เจ็ดไงไม่ต้องเลยอย่างนี้ในนิทานเนี่ยเจ้าชายไปช่วยเจ้าหญิงปราบมังกรใช่ไหมแต่วันนี้พี่เจตจะมาช่วยครูดาวเล่านิทานเองฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับเจ้าหญิงของผมมาเริ่มกันเลยดีกว่ามาค่ะคนที่4เจ้าหญิงจะฉลาดเท่าพระเจ้าแผ่นดินเจ้าหญิงจะมีเงินมีทองคนที่6เจ้าหญิงจะมีใจสนุกสนานอยู่เสมอคนที่7เจ้าหญิงจะมีเมตตาและซื่อตรงคนที่8จีบครูดาวอย่างนั้นแล้วเมื่อกี้บอกมีคนอื่นได้ยังไงเจ้าลูกคนนี้